สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำบัตเตอร์เค้กฟักทองค่ะสูตรเค้กฟักทองง่ายๆนุ่มหอมอร่อยส่วนผสมมีดังนี้ค่ะเมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็ให้เราหั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็นำไปนึ่งค่ะเมื่อนึ่งเสร็จแล้วก็ให้เรานำมาแบ่งชั่งน้ำหนักให้ได้60 กรัมแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะหลังจากบดละเอียดแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราก็จะมาตีเนยค่ะเนยที่ใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะเป็นเนยนิ่มที่ยังมีความเย็นค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในเนยแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะด้วยสปีดความเร็วสูงตีจนกระทั่งเนยและน้ำตาลเข้ากันและมีสีอ่อนลงค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะจากนั้นใส่ไข่ไก่ค่ะจะใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองให้เราตอกไข่ใส่ลงไปทีละ1ฟองเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมของเนยและไข่ให้เข้ากันเมื่อตีเข้ากันดีก็ให้เราใส่ไข่ลงไปอีก1ฟองแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะเมื่อตีเข้ากันดีแล้วก็ให้เราปาดโถค่ะจากนั้นก็ให้เราร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะร่อนแป้งเค้กผงฟูและเกลือลงไปในส่วนผสมของเนยที่เราตีไว้ค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีเนยและแป้งให้เข้ากันค่ะถ้ามีแป้งเกาะติดอยู่ข้างๆก็ให้เราปาดโถปาดแป้งลงมาให้เข้ากันนะคะแล้วก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใส่ฟักทองที่เรานึ่งไว้ค่ะใส่ฟักทองลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันไม่ต้องตีนานนะคะแค่ให้พอเข้ากันก็พอค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปใส่ในพิมพ์เค้กค่ะทาเนยที่ก้นพิมพ์นะคะเราก็วางกระดาษรองอบลงไปจากนั้นเทส่วนผสมลงไปได้เลยค่ะสูตรนี้ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นใช้ไม้คนเพื่อไล่อากาศค่ะด้านบนจะตกแต่งด้วยเนื้อฟักทองนึ่งและโรยด้วยเมล็ดฟักทองค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างนะคะจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 40-45 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาเค้กของเราก็จะสุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาลองเช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปหากไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาเค้กก็คือสุกแล้วค่ะเค้กฟักทองสูตรนี้เนื้อนุ่มอร่อยหอมฟักทองขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ